ซื้อ1เหมือนได้2ตะเกียงโซลาร์เซลล์ระบบ LED ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้และสามารถเป็นทั้งไฟฉายและสามารถพกพาสะดวกเหมาะสำหรับแคมปิ้งและนักเดินป่าตรงนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแสงอาทิตย์ได้วัสดุทนทานสรุปสามารถชาร์จผ่านมือถือได้และสามารถชาร์จผ่านแสงอาทิตย์ได้เช่นกัน